เนื้อมาตีแล้วบ่ล่ะครับเที่ยวได้มาเบิ่งตลอดเป็นบ่มาเบิ่งเนื้อตลอดบ่ไม่สอดหรอกการไม่ข้าวว่าข้าวเลยเด็กบ้านเลยรักเชื่อแหละตะปุยพดตะตัดแหลม แล้วให้เชื่อที่สิลม มีแต่เรือสิลม พายเรือมันก็บ่ไปแล้วมันลมพัดไปทางนี้เนาะ ครับจอดดีกว่า ว้าเดี๋ยวนี้ค่อยถึงแล้วป่าคนก็บ่ค่อย ปลาก็บ่กินบ่ครับ มอง ม เมื่อยามมัน หน่อยอ่อนพุ่นแหละเมษา อ๋อ คิดผีไม่เป็น ไปลงนี่แหละหนูลมแบบนี้ ลมกับลงบ่ได้ โอ้ยน้ำฟองเพื่อสิลมแล้ว น้ำฟองเนื้อสิลมอันตรายว่าซั่นเนาะ เป็นไรเลย สกูตเตอร์งามไปเลย ไอ้ทุกอย่างไอ้ทุกอย่าง ขามเฉยโป๊ะออกหรอวะ พวกซ้ำที่บอกที่บอก เหี้ยนี่เนาะปั่นซ้ำเนาะ กับบัตร3บนเลยเนาะ5คนปันสอง ว้าหัวหน้ายันดิต้นเดียวซีโป้คุณทำนี่เลยดิ